สวัสดีครับผมนิดจากรายการทำให้ทีมมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับครับเพื่อนๆหลายคนที่ชอบนาฬิกาคงทราบแล้วเนอะว่า Rolex เขาเปิดตัวนาฬิการุ่นใหม่ในปี 2023 ค่อนข้างเยอะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นปกติทุกปีนะครับก็ Rolex ก็จะมีรุ่นใหม่ออกมาก็จะมีการทำนายกันก่อนล่วงหน้าว่าน่าจะมีรุ่นนั้นรุ่นนี้อะไรเงี้ยก็สมหวังบ้างผิดหวังบ้างกันไปนะครับแต่รุ่นที่พิเศษจริงๆของเขาเนี่ยก็เป็นไปตามคาดนั่นก็คือว่าการฉลองครบรอบ60 ปีของ Rolex Daytona นะครับเรามาดูประวัติคร่าวๆของ Rolex Daytona กันก่อนนะครับคือชื่อของ Daytona เนี่ยมันเกิดจากที่สนามแข่งนะครับที่ฟลอริดาในสหรัฐอเมริกานะครับคือก่อนหน้านี้ช่วงปี 1936 เนี่ยเขามีการจัดการแข่งขันขึ้นที่ชายหาดที่เรียบมากแล้วก็ยาวมากจนกระทั่งเขาเอามาจัดการแข่งขันความเร็วของรถกันก็คือวิ่งตรงอย่างเดียวให้มันเร็วที่สุดไปเทสรถกันในปี 1936 นะครับในช่วงนั้นก็คือว่ามีนักแข่งคนหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่าเซอร์มัลคอมแคมเบลเนี่ยเป็นคนอังกฤษนะครับแต่ว่าไปขับรถอังกฤษด้วยแต่ไปขับอยู่ที่ฟลอริดาอเมริกาเนี่ยเขาก็เทสรถเป็นชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับและมิสเตอร์ฮันส์บิลดอฟที่เป็นเจ้าของ Rolex เนี่ยเขาก็เห็นว่าเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นการตลาดที่ดีนะถ้าเราให้คนคนนี้ใส่ Rolex เขาก็เลยเริ่มทำโฆษณากับเซอร์มัลคอมแคมเบลคนนี้นะครับว่าเซอร์มัลคอมแคมเบลเนี่ยขับรถที่เร็วที่สุดในเดโทนาหรือในโลกเนี่ยแล้วก็ใส่นาฬิกา Rolex Oyster โดยซึ่งตอนนั้นยังไม่มี Rolex Daytona นะครับยังเป็น Rolex Oyster อยู่ก็สังเกตว่า Rolex เนี่ยเขาเก่งมาร์เก็ตติ้งมาตั้งแต่รวม100 ปีแล้วอะ90 กว่าปีแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยในปี 1958 นะครับสมาคมรถของอเมริกาหรือที่ชื่อว่า NASCAR เนี่ยก็ได้สร้างสนาม Daytona International Speedway ขึ้นมานะครับนั่นก็คือเป็นการแข่งขัน Daytona 500 Daytona ก็เคยได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงของความเร็วเลยนะครับอย่างที่บอกไปนะตอนนั้น Daytona ยังไม่ได้เริ่มขึ้นนะหมายถึงว่า Rolex Daytona ที่เราเห็นตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มขึ้นเพราะว่าตอนที่เขาโฆษณากับเซอร์มัลคอมแคมเบลเนี่ยก็ยังเป็นตัว Rolex Oyster อยู่นะครับและในปี 1955 เนี่ย Rolex ก็ได้พัฒนารุ่นใหม่ขึ้นมาที่เป็นจับเวลานะครับที่ใช้ชื่อว่า Rolex Oyster Chronograph นะครับเป็น reference 6234 นะครับ6234 เนี่ยเป็นนาฬิกาจับเวลาละในปี 1955 แต่ว่ายังไม่ได้ถูกมองว่าเป็นPre Daytona นะครับยังเป็นรุ่นที่ก่อนจะเป็น Pre Daytona อยู่เพราะฉะนั้นบนหน้าปัดเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็น Rolex Oyster Chronograph นะครับจนกระทั่งช่วงในปี 1960 นะครับ Rolex ก็ได้เปิดตัวนาฬิการุ่นใหม่ขึ้นมาซึ่งปรับปรุงจาก reference 6234 เนี่ยโดยให้ชื่อว่า 6238 นะครับและ reference นี้แหละที่ collector ต่างๆก็จะขนานนามกันว่าเป็น Pre Daytona นะครับและในปี 1963 เนี่ย Rolex ก็ได้ launchรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกชื่อ 6239 ซึ่ง 6239 เนี่ยก็ลอนช์ขึ้นมาเคียงคู่กับ 6238 นะครับโดย 6239 หลักๆสิ่งที่แตกต่างก็คือว่ามีขอบเบเซลที่มีสเกลวัดความเร็วแล้วเขาก็ยังไม่ได้ discontinue 6238 ด้วยนะก็ขายคู่กันไปจนกระทั่งในปี 1967 นะครับ 6238 ถึงหยุดผลิตนะครับแล้วก็จะเหลือ6239 ซึ่งในปี 1965 นี่เองนะครับแล้วก็ Rolex 6239 เนี่ยก็ได้มีรุ่นหนึ่งที่ตอนหลังเนี่ยกลายเป็นที่โจทย์จันกันมากในโลกของนาฬิกานะครับคือ 6239 รุ่นที่ Rolex เองนะครับเขาเรียกว่าเป็น Exotic Dial นะครับก็คือเป็นหน้าปัดที่มีขอบสีดำแมทช์กับตัวสับ Dial สีดำนะครับแล้วก็มีตัวเส้นสีแดงเนี่ยครับซึ่งคนปัจจุบันหรือทุกคนในทุกวันนี้เราจะจำหน้าปัดนี้ว่าเป็นPaul Newman Daytona นะครับคราวนี้ชื่อ Paul Newman มันมาจากไหนเขาเป็นใคร Paul Newman เนี่ยเป็นดารานักแสดงนะครับที่ชื่อดังมากในยุคนั้นและที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นนักแข่งรถด้วยจริงๆนะครับคือเขาเล่นหนังแข่งรถด้วยแล้วเขาก็เป็นนักแข่งรถด้วยนะครับหลังจากที่เขาตายไปแล้วนะครับนาฬิกาของเขาก็ถูกค้นพบนะครับเป็นนาฬิกาที่เขาใส่จริงๆนะคือเป็นรูปที่เขาใส่ถ่ายรูปใส่ในการแข่งขันเดโทนาเลยแล้วก็เป็นนาฬิกาที่เป็นสายหนังปกติเราเจอเดโทนาที่เป็นสายเหล็กใช่ไหมครับอันนี้เขาจะเป็นสายหนังแล้วก็มีตัวที่รองตัวเรือนที่ติดกับข้อมือด้วยเหตุผลก็คือว่าเขาใส่มันขับรถแข่งจริงๆแล้วในการขับรถแข่งเนี่ยมันร้อนมากการที่เป็นสายเหล็กเนี่ยมันก็จะลวกมือหรือความร้อนมันจะส่งถ่ายไปที่มือได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงทำเป็นสายหนังแล้วเขาก็จะมีตัวที่รองตัวเรือนอีกทีนึงเพื่อติดกับแขนเพื่อที่จะใช้งานจับเวลาในการแข่งขันจริงๆนะครับวัน Rolex Daytona เรือนนี้จึงมีเรื่องราวมากมายนะครับและในวันที่26 ตุลา 2017 เนี่ย Rolex Daytona ของ Paul Newman เรือนนี้เนี่ย
เรือนที่เขาใส่เนี่ยครับก็ได้ถูกประมูลที่นิวยอร์กนะครับกับบริษัทประมูลที่ชื่อว่าฟิลิปนะครับด้วยราคา 17,752,500 US ดอลลาร์นะครับตีเป็นเงินไทยก็เบาๆนะ600 กว่าล้านบาทนาฬิกาเรือนเดียวนะนาฬิกาเก่าด้วยนาฬิกาเรือนเดียวนะครับประมูลไป600 กว่าล้านบาทก็เลยทำให้เดโทนาที่มันหายากอยู่แล้วอ่ะมันก็ยิ่งหายากหนักขึ้นไปอีกแล้วก็ยิ่งแพงทะลุโลกกันขึ้นไปอีกไล่ตั้งแต่โมเดลเก่าๆจนกระทั่งไปถึงโมเดลปัจจุบันเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะมีโมเดลที่สำคัญอีกอันนึงก็คือตัว16520อันนี้ก็จะเป็นโมเดิร์นขึ้นมาใหม่ละจะเป็นเดโทนาที่เป็นเครื่องออโตเมติกรุ่นแรกนะครับโดยที่ณตอนนั้นเนี่ยเครื่องจับเวลาที่เป็นออโตเมติกที่ดีที่สุดเนี่ยผลิตโดยซินิตนะครับเอาเครื่องของซินิตมาใช้แต่ไม่ได้เอามาใส่เลยนะเขามีการไปปรับปรุงเช่นไปลดชิ้นส่วนลงไปทำให้ความถี่ในการเดินมันช้าลงเพื่อที่จะทำให้ทนอึดแล้วก็ maintenance ง่ายขึ้นนะครับมีการเอาฟังก์ชันของวันที่ออกเพื่อให้ทุกอย่างมันบางลงแล้วก็เอามาใช้กับของตัวเองโดยใช้ชื่อว่า4030นะครับแล้วหลังจาก16520เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ใหม่ขึ้นมาซึ่งลอนช์ในปี 2000 นะครับจะเป็นชื่อรุ่นว่า116500นะครับหน้าตายังใกล้เคียงกว่าเดิมแต่ว่าหน้าปัดเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงถ้าเป็นหน้าปัดขาวเราจะเห็นสิ่งที่ต่างไปเลยคือตัวหลักชั่วโมงนะครับอ้วนขึ้นหนาขึ้นตัวขอบของซับไดอัลที่เป็นตัวจับเวลาก็จะหนาขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับและด้วยการที่มีการเปลี่ยนเครื่องจากเครื่องซีนิตเนี่ยมาเป็นเครื่องของ in-house ของ Rolex เองนะครับเพราะฉะนั้นตัวซับไดอัลเนี่ยก็จะมีการสลับตำแหน่งกันโดยที่ตำแหน่งที่เป็นวินาทีเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ในรุ่น16520เนี่ยจะอยู่ที่9นาฬิกาเนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่6นาฬิกาก็คือสลับกันนั่นเองนะครับในรุ่นใหม่โอเคและนั่นคือ116520ซึ่งตอนในปี2013เนี่ยก็ได้ออกรุ่นที่เป็นขอบเซรามิกมาละซึ่งก็จะเป็น116500 LN นะครับซึ่งที่เราเรียกกันว่าเป็น Daytona Ceramic นั่นแหละก็คือเปลี่ยนจากขอบเบเซลนะครับที่เป็นสตีลมาเป็นขอบเซรามิกซึ่งทนทานมากขึ้นและเป็นรุ่นที่เราเห็นกันเยอะมากๆแล้วก็ฮอตมากๆนะครับในปัจจุบันนั่นเองโอเคอันนี้คือประวัติคร่าวๆอันนี้คือลงแบบเร็วๆเนอะเพราะว่ามันได้แยะมากมายมากดีเทลแต่ละรุ่นก็มีอีกนะครับสวัสดีผมนิกกับรายการทานพิชินก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ